ของผบ.ทบ.คนปัจจุบันค่ะซึ่งหลายครั้งค่ะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะเมื่อถูกซักถามจากบรรดาสื่อมวลชนแล้วก็ท่านก็จะได้แสดงอาการอารมณ์เสียนะคะเมื่อถูกถามในประเด็นที่ไม่ต้องการที่จะตอบล่าสุดเมื่อวันที่12ธันวาคมที่ผ่านมานะคะผู้บัญชาการทหารบกก็อารมณ์เสียอีกครั้งค่ะเมื่อถูกถามถึงเรื่องของการสลายการชุมนุมแล้วก็เรื่องของการเมืองเราไปชมภาพพร้อมๆกันค่ะว่าไงก็ว่าไปก็เป็นกระบวนการยุติธรรมไงกระบวนการยุติธรรมว่าไงล่ะผิดหรือยังผิดหรือเปล่าแล้วข้อที่จริงการออกคำสั่งที่สช.ก็คำสั่งก็มีคำสั่งมันก็ต้องมีคำสั่งเขาเป็นคำสั่งกว้างๆหมดนั่นแหละมีแผนงานเขาต้องมีที่คำสั่งแล้วเขาเขียนไว้เหรอว่าให้ไปฆ่าใครมีหรือเปล่าไม่มีนะไม่มีท่านรู้ท่านก็รู้ไหมอย่าท่านถามผมเนี่ยท่านรู้ไหมว่ามีการใช้อาวุธมีหรือเปล่าหรือทหารยิงข้างเดียวเลยรู้ไหมรู้ที่รู้ตอบสิมีไหมรู้ก็พูดเนี่ยออกพูดเลยล่ะก็มันก็ไปสู้กันในกระบวนการยุติธรรมถ้าผมพูดตรงนี้ก็ทะเลาะกันเปล่าๆไม่พูดกระบวนการยุติธรรมเขาว่าไงล่ะไปว่ากันใครยิงใครผมไม่รู้ไปว่ากันผมเปลี่ยนไปจากตรงไหนผมสมาร์ทขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เพราะกินไม่ได้นอนไม่หลับเนี่ยไม่มีผมไม่เคยมีจุดยืนการเมืองจะเป็นจุดยืนการเมืองอะไรผมไม่ใช่นายกรัฐมนตรีผมไม่ใช่รัฐมนตรีนี่นะถามแปลกๆกองทัพก็คือเป็นกองทัพของชาติและประชาชนไงนั่นแหละคือไปหาคำตอบมาชาติและประชาชนคำขวัญเขียนไว้ตรงไหนวะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะและประชาชน4อย่างนั่นคือสิ่งอยู่ในใจทหารทุกคนที่ผมพยายามปลูกฝังทุกอย่างวันนี้ทหารต้องมีฉลาดรอบรู้ทันสมัยมีวิสัยทัศน์โง่เซ่อเป็นใหญ่ไม่ได้อย่างน้อยต้องมาเถียงสู้คุณได้ล่ะThe protests they were actually firing grenades firing at people we didn't even go in to disperse the protests what we did was to cordon off set up checkpoints these checkpoints were attacked and there were fighting on the streets and people unfortunately, some people died. Well, and almost everyone who died was at the hands of military gunfire. Well, every investigation that's looked at, the Human Rights Watch did the most comprehensive investigation into what happened in 2010 said almost all the deaths were caused by military gunfire. The most comprehensive account has been made by the Independent Truth and Reconciliation Commission. You did authorize the use of live ammunition. We did authorize the use of live ammunition. Do you regret that decision? Well, how else do you fight people with so arms? You don't regret the use of live ammunition? I regret the losses.ต่อไปสไนเปอร์อะไรใครใช้สไนเปอร์เขาเรียกสไนเปอร์ที่ไหนสไนเปอร์เขาเป็นใครรู้ไหมอันนั้นผมคิดว่าในรูปนั้นเป็นรูปของทหารที่เขาติดกล้องเฉยติดกล้องตัวนั้นเป็นกล้องสไนเปอร์ปืนก็ไม่ใช่ปืนสไนเปอร์ไม่ใช่คือถ้าพูดแล้วไม่รู้ก็อย่าพูดนะไม่ใช่สไนเปอร์เป็นปืนอะไรไม่รู้อันนั้นเขาใช้การระวังป้องกันถ้าเป็นกล้องคือตลาดนัดก็มีปืนยิงนกมั้ยกล้องยิงนกก็มีแบบนั้นไม่ใช่สไนเปอร์อย่าพูดได้เลยก็เพราะว่าเขาใช้มาความจริงเป็นสิ่งไม่ตายและความลับไม่มีในโลกดังนั้นหลังเหตุสลายการชุมนุม
แม้ทางฝ่ายรัฐบาลและกองทัพจะปกปิดความผิดของตนอย่างไรสุดท้ายจะช้าจะเร็วผลของการกระทำนั้นก็ต้องปรากฏออกมาตลอดระยะเวลาที่คนเสื้อแดงนับแสนคนมาชุมนุมกดดันรัฐบาลฝ่ายรัฐหรือศูนย์อำนวยการความสงบแห่งชาติหรือสอช.มักจะให้โฆษกไก่อูพันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดประกาศผ่านสื่อเสมอว่ากองทัพจะสลายการชุมนุมต่อเมื่อผู้ชุมนุมละเมิดกฎหมายและถ้ามีเหตุต้องจัดการกับผู้ชุมนุมก็จะทำตามหลักสากล7ขั้นตอนอันประกอบไปด้วย 1. ต้องยืนแถวแสดงกำลัง 2. ใช้โล่ผลักดัน 3. ใช้น้ำฉีด 4. ใช้เครื่องยิงคลื่นความถี่สูง 5. แก๊สน้ำตา 6. กระบอก 7. กระสุนยางแต่เมื่อเวลาผ่านไปรัฐบาลกลับสลายการชุมนุมขั้นรุนแรงอย่างหน้าตาเฉยแถมกองทัพยังได้ข้ามขั้นตอนการปฏิบัติตามหลักสากล7ขั้นตอนแต่ไปใช้ขั้นตอนที่8หรือการใช้อาวุธจริงกระสุนจริงเข้าถล่มผู้ชุมนุมแทนทั้งในเหตุการณ์เดือนเมษายนและพฤษภาคมในเหตุการณ์วันที่10เมษายน2553ในช่วงเช้าดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามปกติและไม่มีเขาหลางว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงแต่ช่วงเที่ยงของวันนั้นกลับพบว่าทหารพยายามเข้าประชิดเวทีแน่นอนว่ากลุ่มนปช.ต้านทานสุดชีวิตการปะทะยาวนานมาจนพระอาทิตย์ตกดินเมื่อความมืดเข้าปกคลุมปรากฏว่าทหารได้ตัดสินใจใช้กระสุนจริงยิงใส่ผู้ชุมนุมกลายเป็นเหตุสลดที่มีคนเสียชีวิตถึง27ศพบาดเจ็บกว่า800คนและหนึ่งในนั้นก็คือช่างภาพชาวญี่ปุ่นของสำนักข่าวรอยเตอร์ฮิโรยุกิมุราโมโตะทั้งนี้ในระหว่างการปะทะกันดุเดือดก็มีการปรากฏกายของชายชุดดำซึ่งไม่มีใครรู้ว่าคนกลุ่มนี้เป็นใครแต่ชายชุดดำก็ได้กลายเป็นเหตุผลให้กองทัพและนายอภิสิทธิ์เอาตัวรอดจากการถูกสังคมตราหน้าว่าเป็นฆาตกรฆ่าประชาชนเพราะนายกรัฐมนตรีรูปหล่อผนึกกำลังกับโฆษกไก่อูกล่าวผ่านสื่อที่มีอยู่ในมือว่าคนที่ตายนับ10บาดเจ็บร่วมร้อยนั้นมาจากชายชุดดำที่ต่อมาฝั่งรัฐบาลให้นิยามว่าเป็นผู้ก่อการร้ายที่มีความเชื่อมโยงกับคนเสื้อแดงก่อนจะเหมารวมว่าคนเสื้อแดงเป็นผู้ก่อการร้ายในที่สุดคลิปชายชุดดำผสมกับการโกหกอย่างแนบเนียนกลายเป็นสูตรสำเร็จในการใช้อาวุธจริงกระสุนจริงเพื่อสลายการชุมนุมซึ่งวิธีการเหล่านี้ก็ถูกใช้อีกครั้งในวันที่13พฤษภาคม2553ในเหตุการณ์พฤษภาเลือดหรือเหตุการณ์ระหว่างวันที่13-19พฤษภาคม2553ทหารนับหมื่นนายติดอาวุธลุยเข้าแยกราชประสงค์ไล่ต้อนประชาชนผู้รักประชาธิปไตยให้จนตรอกเสียงปืนดังสนั่นแต่พันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดได้ออกมาโกหกประชาชนว่าทหารไม่ได้เล็งยิงประชาชนทว่าการโกหกนั้นไม่อาจปิดกั้นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เพราะกล้องวิดีโอนับพันจากนักข่าวและประชาชนที่ได้บันทึกภาพทหารตีโอบพร้อมใช้กระสุนจริงกับผู้ชุมนุมจนฝั่งรัฐบาลและทหารพูดไม่ออกต้องยอมรับว่าใช้จริงโดยพันเอกสรรเสริญยอมรับว่าทหารใช้กระสุนจริงแต่ยืนยันว่าทั้งหมดไม่หวังเอาชีวิตเป็นการยิงลงพื้นหรือขึ้นฟ้ายิงเมื่อประชาชนคนเสื้อแดงบุกเข้ามาประชิดพร้อมกันนั้นยังกล่าวแก่สาธารณะว่าทหารจะยิงเฉพาะผู้ถืออาวุธร้ายแรงหรือคนที่สอช.ให้นิยามว่าชายชุดดำผู้ก่อการร้ายซึ่งเป็นคำโกหกที่สอดคล้องกับที่นายอภิสิทธิ์ได้พูดในวันเดียวกันเป็นการพูดเพื่อปกปิดความไร้มนุษยธรรมของรัฐบาลและกองทัพพร้อมกับหาความชอบธรรมในการใช้อาวุธเข้าสังหารประชาชนซึ่งต่อมาประเภทของอาวุธได้พัฒนาจากปืนไรเฟิลธรรมดายกระดับมาเป็นสไนเปอร์โดยปรากฏภาพสุดอำมหิตทหารใช้สไนเปอร์เล็งยิงไปที่ประชาชนด้วยหวังปลิดชีพทั้งที่เหยื่อสังหารนั้นเป็นเพียงมือปาขวดธรรมดา
การต่อสู้ของนักรบข้างถนนผู้รักประชาธิปไตยที่ใช้อาวุธตามมีตามเกิดกับอีกฝ่ายหนึ่งคือทหารจำนวนมากพร้อมอาวุธครบมือนั้นสุดท้ายจบลงด้วยความสูญเสียมีประชาชนบาดเจ็บถึง380คนและเสียชีวิตกว่า60ศพขณะที่นักข่าวต่างชาติเสียชีวิต1ศพคือนายฟาบิโอโปลันกีนักข่าวชาวอิตาลีซึ่งสอช.อ้างว่าคนเหล่านี้ตายเพราะถูกคนเสื้อแดงยิงผู้ก่อการร้ายยิงตัวแทนจากองค์กรแอมเนสตี้สากลหน่วยงานด้านสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศระบุว่ากองกำลังทหารไทยละเมิดกฎหมายเนื่องจากใช้กระสุนปืนจริงในหลายพื้นที่รอบกรุงเทพมหานครตลอดระยะเวลา5วันที่เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงได้ก่อตัวขึ้นนายเบนจามินซาวักกี้ผู้เชี่ยวชาญของแอมเนสตี้สากลประจำประเทศไทยกล่าวว่าจากปากคำของผู้เห็นเหตุการณ์และวิดีโอที่ถ่ายได้แสดงให้เห็นชัดเจนนะคะว่ากองทัพยิงกระสุนจริงเข้าใส่ประชาชนที่ปราศจากอาวุธนี่คือการกระทำอันเลวร้ายที่ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดหลักสิทธิมนุษยชนที่สำคัญขณะเดียวกันองค์กรพิทักษ์สิทธิมนุษยชนจากสหรัฐอเมริกาหรือ Human Rights Watch ได้ประนามข้อความของเจ้าหน้าที่รัฐบาลไทยที่ระบุว่าให้พื้นที่ชุมนุมบางส่วนนั้นเป็นเขตใช้กระสุนจริงซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่สุ่มเสี่ยงต่อการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นร้ายแรงซึ่งทหารไทยก็ยังมีการยิงกระสุนจริงใส่ผู้ชุมนุมThailand's military chief has been meeting his advisers to map out a strategy for the future as opposition to the military coup continues, with small protests continuing to pop up in Bangkok. At the same time, a representative of the Thai army has defended its actions in moving to silence free speech and detain politicians, journalists and academics. Southeast Asia correspondent Samantha Hawley has been speaking with Colonel Werachon Sukhondat Patipak. The message that I want to get across here is what we are doing, what the military, the army in particular, doing now is not an attack on the democracy. In fact, we attack the abuse of democracy. The army action now is to preserve. It's about preserving of democracy, and about destroying the corrupted parliament dictatorship. Well, if this is all about strengthening democracy, which is obviously very damaged here in Thailand, if it's about strengthening democracy, then when will there be an election, and why is it that the head of the military has not told the people of Thailand or the people of the world when that will be held? I think it is quite, too soon to spell out when exactly the election will be held. But it is quite clear that we understand. But first of all, we would like to clarify that the Thai military nowadays, we are not that insensitive that we don't know the implication of the international community to Thailand. We are living in the new era where worlds are connected. And of course, relationship with our friends is very important. We value all relationship with our friends. And but this is the reason that we are still not able to come up with the exact duration or time when the election would be held, because we are not defining time and duration. The situation will dictate, the duration of the military intervention. Okay, well, can we talk about another key element of democracy which no longer exists here, because that is free speech and freedom of movement. Now, it's very clear now that you're trying to contain free speech, the freedom of movement of some people who want to express a different view. How can you justify that sort of action in 2014? If you follow the situation in Thailand closely, the protracted political in Thailand has been continuing for nearly 10 years, and over the past 6 months, almost 7 months, the street protest has been ongoing. And what happened on the street, what happened in the society, the Thai society, people keep slander one another. People keep saying something insulted one another. That result, people keep putting hate speech everywhere in order to incite the unrest. This is the key factor that caused unrest in Thailand, that caused social divided in Thailand. I understand there has been hate speech, yes, from some quarters in Thailand,
But the military has also detained many other people, academics for instance, journalists. A very well-known journalist from the Nation newspaper who has been detained for daring to criticise what is unfolding in this country. It was not hate speech. How much longer will you detain someone like that? In order to bring peace and harmony, in order to make the society become normal, make the environment conducive for further action. I mean, I'm talking about the constructive action. We need to stop creating a negative attitude to one another. And for those who've been detained, as you mentioned, we have a clear evidence that their idea, their comment has made the work of the National Council for Peace and Order become more difficult, and that would create division in the society in Thailand. This is just the early step that we believe, that we strongly believe that we keep people, unless people stop blaming one another, people stop slander to one another, that would make an environment in the country become better. And but wider than that, what you really mean is if people criticise the coup or what the military is doing, then they are vulnerable to being detained, just as that journalist was. It's not slander, it's a different opinion. It's not hate speech that he was putting out. It's a different view about what is unfolding, far from being hate speech. I understand what you mean about the freedom of expression. He criticized the military, and that the opinion, out of that criticism could perhaps incite the peoples or incite the unrest. Right now we are trying to bring harmony back in the country. At a rally two nights ago. Or a few nights ago. Do you know where about? Yes, it was at Victory Monument. An army spokesman on a loudspeaker was condemning the foreign press. He was calling them silly, they're bad, they're only here to make money, he said. And he continued on in that light. Actually, this case has been under investigation. It is quite unusual for us, and we are quite surprised with that information that we have received. Will the military allow people to express their opinion into the future on the streets of Bangkok? They need to understand that country at this time need to be harmony. We ask them to refrain from expressing a kind of opinion.